สาวๆกลับเข้ามาประจำที่เตรียมความพร้อมสักนิดหนึ่งเนี่ยพอจะถึงรอบโชว์เนี่ยก็ต้องเสริมสวยกันหน่อยนะเปลี่ยนรองเท้าใส่รองเท้าส้นสูงแล้วก็ใครที่หน้าอาจจะมองบางๆไปเติมแป้งเติมลิปสติกกันนิดหน่อยนะครับผมนะเดี๋ยวจัดเป็นรอบโชว์ให้รับชมกันด้านหน้าทีเดียวหลังจากจบรอบโชว์บัตรเหมาถูกส่งขึ้นมาเตรียมรอกันแล้วนะครับโชว์เสร็จปั๊บกลับขึ้นมาสนุกสนานในรอบของบัตรเหมาก็บทเพลงสตริงร่วมสมัครกันนะครับผมนะเดี๋ยวพอดนตรีขึ้นผมจะไปชมอยู่ด้านล่างด้วยเหมือนกันผมเป็น FC ของน้องนางรำผมเป็น FC ของอุ้มลุงนภาอยู่นะครับหวังว่าสักวันหนึ่งน้าจะได้อุ้มสักวันนะครับผมนะเดี๋ยวถ้านานไปกว่านี้จะอุ้มไม่ไหวแล้วหยอกนะครับผมนะเตรียมความพร้อมกันหน่อยนะครับ2เพลงในรอบโชว์ตั้งโปรแกรมไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบทเพลงแรกกับบทเพลงปูหนีบพิกนะจ๊ะแล้วก็อีก1เพลงในรอบโชว์ป๋าเมียมาเลย2เพลงนะครับด้านหน้าเวทีเชิญรับชมครับแต่ว่าชื่อ
ขอบคุณสำหรับรางวัลของน้องๆนะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยของน้องๆคนไหนก็ถือว่าให้กำลังใจกันเดี๋ยวให้สาวๆกลับเข้ามาเอาสัมภาระมาเก็บที่ๆสักนิดหนึ่งนะครับเตือนๆน้องๆนิดหนึ่งนะอะไรที่มันเป็นของมีค่าพยายามอย่าเก็บไปกับตัวเยอะนะครับผมฝากแอดมินไว้ฝากหัวหน้าวงไว้เป็นจะดีมากเพราะว่าเรามีประสบการณ์เมื่องานเร็วๆนี้นะครับผมเพราะว่าเมื่อมีคนเยอะๆเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่าใครเป็นใครนะครับเดี๋ยวจะมีมิจฉาชีพปลอมแปลงแฝงตัวมากับพวกเราได้ยังไงเก็บให้มิดชิดหรือไม่ก็ถ้ามันมีค่ามากๆประเภททองหยองอะไรต่างๆฝากคนหน้าวงไว้ปลอดภัยที่สุดนะจ๊ะเอาละมาอ่านบัตรเหมากันต่อนะครับเริ่มจาก FC ของน้องลูกหมีขวัญใจตางกงเหมามาจำนวน5ใบด้วยกันขอบคุณครับช่างหมูเหมาผ่านเวทีของขวัญใจตางกงมา2ใบขอบคุณช่างหมูครับพี่จวบนะครับพี่จวบเหมาน้องอะไรนะน้องไอ้มั้ยน้องหรือว่าน้องโอตานกงชื่อแล้วนะต้องโอนะครับผมให้น้องโอกันใจตานกงนะครับผมต้องขออภัยด้วยภาษาไทยไม่ค่อยเข้มแข็งนี่ถ้าพี่เขียนภาษาอังกฤษมาจบผมก็ไม่อ่านไม่ออกก็จบไปแล้วนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งใบมาจากเสียยานครปฐมเจ๊แดงกรุงเทพบอกว่าอยากได้บทเพลงเพื่อชีวิตสำเนียงปากใต้สักเพลงได้ไหมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวในรอบนี้เนี่ยในสิทธิ์ของรอบปัดเหมาเนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับผมจัดไปในเมื่ออยากได้บทเพลงเพื่อชีวิตสำเนียงปากใต้หยิบเอาบทเพลงของวงกินรีนะครับเวอร์ชันจังหวะระบงทักทายกันเป็นเพลงแรกกับน้องๆเชิญครับรอบเหมาครับขอมาเป็นผลงานเพลงนะ